วันนี้มาพบกับดิฉันนางสาวอิงไม่ทราบนามสกุลและดิฉันนางสาวปิกกี้อภิวัตค่ะวันนี้พบกับสถานีวิทยุสะเทินน้ำสะเทินบกช่อง 6เสนอรายการข่าวสั้นขั้นโฆษณาค่ะรายการข่าววันนี้เป็นข่าวที่น่าสลดใจมากเลยใช่ไหมคะคุณปิกกี้ใช่เป็นข่าวที่น่าสะเทือนสังคมเป็นอย่างยิ่งซึ่งก็คือข่าวอาชญากรรมนั่นเองมีข่าวที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งหญิงสาวคนหนึ่งได้รับความอายุที่ธรรมจากสังคมแต่เธอก็กล้าที่จะออกมาพูดออกมาทวงความยุติธรรมอะไรทำให้เธอกล้าที่จะออกมาทำอย่างนั้นเชิญชมวิทยาได้เลยมันเย็นแล้วพี่หนูก็เดินกลับหอปกติประมาณ5-6 โมงเย็นแล้วอยู่ดีๆก็มีคนมาฉุดข้างหลังหนูหนูก็เลยตกใจพี่แล้วหันไปมันก็ลวนลามหนูแล้วตอนนั้นเนี่ยหนูรู้สึกยังไงบ้างก็รู้สึกดีแล้วหนูทำยังไงต่อแม้ถึงจะรู้สึกดีแต่หนูก็ถือนิดนึงพี่หลังจากนั้นเนี่ยเขาทำอะไรหนูหรือเปล่าก็แล้วอยู่ดีๆมันก็ล้วงเข้าไปพี่แล้วมันก็ดึงออกมามันดึงอะไรมามันดึงบัตรเทลไนท์ไปพี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันก็บอกว่าทำอะไรหนูไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเอาบัตรเทลไนท์ไปดีกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยพี่มันเห็นบัตรเทลไนท์คือหนูต่อไปเป็นความคิดเห็นจากท่านปวีณา หานสกุลสวัสดีค่ะดิฉันปวีณา หานสกุลหลังจากที่ดิฉันได้รับทราบสภาพสังคมเสื่อมโทรมจากวัยรุ่นสาวไทยคนหนึ่งดิฉันจึงขอออกมาเตือนวัยรุ่นสาวไทยทุกคนนะคะว่าอย่าพกบัตรเฮลไนท์ไปที่เปลี่ยวๆคนเดียวเพราะท่านอาจจะถูกรัศมีความยิ่งใหญ่อลังการของงานเฮลไนท์บดบังและก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ค่ะแล้วท่านปวีณา หานสกุลมีบัตรเฮลไนท์หรือยังครับจะพลาดเหรอคะค่ะวันนี้นะคะทางรายการก็มีไฮไลท์พิเศษให้ทุกคนได้ชมกันค่ะค่ะวันนี้เราขอเสนอการกลับมาของนักแสดงหญิงไทยชื่อดังในอดีตที่ห่างหายไปจากวงการบันเทิงเป็นเวลานานถึง30 ปีแต่ตอนนี้เธอกลับมาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ซึ่งเป็นเกียรติกับสถานีสะเทินน้ำสะเทินบกช่อง 6ของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะแล้วจากนี้ไปนะคะก็เชิญพบกับไฮไลท์ของเราได้เลยค่ะเปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง30 ปีที่หายไปกับการกลับมาครั้งนี้ทำให้รู้ว่าโลกใบนี้มีความงามที่มองเห็นและมองไม่เห็นหยาดเพชรหยาดละอองผ่องใสภูมิใจค่ะได้ช่วยเหลือสังคมกับเฮลไนท์มาเฮลไนท์กันสิคะแกหิวแล้วกินอะไรดีกินเนบิต้าทุกวันเนี่ยมันก็บื่นเฮ้ยพอดีเลยมันมีข่าวเกาเหลาอะไรแกเกาเหลาหมูเหรอไม่ใช่เกาเหลาดาราไงล่ะอะไรกันดาราเนี่ยกินได้ด้วยเหรอพอเถอะก็เรื่องที่เขาทะเลาะกันเรื่องรถมินิคูเปอร์ไงมินิคูเปอร์รู้จักไหมเอาเถอะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่กองถ่ายนะคะวันนี้เราจะได้ดูเรื่องจริงเกี่ยวกับข่าวระหว่างคุณเมย์กับคุณเข็มในกรณีของคุณหนุ่มกัญชาเราจะได้รู้ว่าความจริงใครแน่ที่เป็นตัวจริงและใครที่เป็นชู้ค่ะ
หรือเครื่องจักรคิดจะพักคิดถึง คนของสังคมไม่ต้องรู้หมดก็ได้เขาบอกเอานะก็ตอบหน่อยแล้วก็โอ้โหปวดหัวมากเลยอะไรกันเนี่ยถามว่าเวลาพูดตรงๆทำให้ใครเจ็บบ้างไหมมันก็ต้องมีบ้างอะนะก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาคนหนึ่งก็ร้องไห้ได้เสียใจโดนทิ้งไปไหนหายเลยไปไหน